เมื่อเรานึกถึงปราสาทญี่ปุ่นภาพที่ลอยขึ้นมาในหัวมักจะเป็นหอคอยสูงใหญ่สีขาวมียอดหลังคาโค้งเรียงซ้อนเป็นชั้นๆล้อมรอบด้วยคูน้ำและกำแพงหินหนาแต่ถ้าเราสังเกตดีๆเราจะพบว่าปราสาทจำนวนมากของญี่ปุ่นในยุคโบราณกลับไม่ได้ตั้งอยู่บนที่ราบกลางเมืองเหมือนกับโอซาก้าหรือฮิเมจิหากแต่มักซ่อนตัวอยู่บนเนินเขาหรือไม่ก็สร้างต่างงานอยู่บนยอดภูเขาสูงคำถามจึงเกิดขึ้นว่าทำไมปราสาทญี่ปุ่นจำนวนมากถึงเลือกสร้างบนภูเขาทั้งที่การก่อสร้างก็ลำบากไม่ว่าจะเป็นฐานหินโครงไม้หลังคาและกระเบื้องการขนวัสดุก็ยากและการเข้าถึงก็ไม่สะดวกคำตอบนั้นซ่อนอยู่ในยุคประวัติศาสตร์อันยาวนานของญี่ปุ่นในยุคที่เรียกว่าเซ็นโงคุหรือยุคแห่งสงครามซึ่งกินเวลาตั้งแต่กลางศตวรรษที่15จนถึงต้นศตวรรษที่17นี่คือช่วงเวลาที่ญี่ปุ่นแตกออกเป็นแคว้นนับร้อยขุนศึกหรือไดเมียวต่างตั้งตนเป็นใหญ่และต่อสู้กันเพื่ออำนาจสูงสุดไม่มีรัฐบาลกลางไม่มีโชกุนผู้ใดควบคุมได้ทั่วทั้งประเทศการสู้รบระหว่างแคว้นเกิดขึ้นแทบไม่เว้นแต่ละปีการสร้างปราสาทในยุคนั้นจึงไม่ใช่เพื่อความงดงามแต่คือเรื่องของการเอาตัวรอดบนภูเขาปราสาทที่จะได้เปรียบโดยธรรมชาติศัตรูที่คิดจะบุกเข้ามาต้องเดินขึ้นทางลาดชันซึ่งทำให้เสียแรงและเสียเวลากองทัพที่เคยเป็นหมื่นเมื่อปีนขึ้นมาบนทางแคบๆอาจจะเหลือเพียงไม่กี่ร้อยที่จะเข้าถึงกำแพงได้และในระหว่างที่ปีนขึ้นมาก็จะกลายเป็นเป้านิ่งให้กับธนูหอกและหินที่ทหารบนกำแพงปล่อยลงมาการสร้างบนภูเขาจึงเปลี่ยนภูมิประเทศให้กลายเป็นอาวุธโดยที่ไม่ต้องใช้กำลังพลจำนวนมากแต่ความได้เปรียบไม่ได้จบเพียงแค่นั้นปราสาทญี่ปุ่นบนภูเขายังถูกออกแบบด้วยกลยุทธ์การป้องกันที่แยบยลทุกเส้นทางทุกประตูทุกกำแพงล้วนมีความหมายกำแพงหินที่สูงชันไม่ได้สร้างตรงๆแต่สร้างให้ลาดเอียงออกไปทางด้านนอกเมื่อศัตรูพยายามปีนกำแพงก็จะกดน้ำหนักลงทำให้ปีนได้ยากและเสี่ยงที่จะร่วงตกลงมาอีกทั้งยังช่วยสะท้อนแรงจากปืนใหญ่ในยุคที่อาวุธไฟเริ่มแพร่เข้ามาประตูของปราสาทก็ไม่ได้เปิดตรงเข้าสู่ใจกลางแต่บังคับให้ศัตรูต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปตามทางแคบๆที่คดเคี้ยวกองทัพที่เคยเป็นแนวหน้าขว้างจึงถูกบีบให้แตกออกเป็นกลุ่มเล็กๆและถูกโจมตีจากหอคอยเล็กๆที่ตั้งอยู่ตามมุมกำแพงการเดินทางเข้าสู่ปราสาทญี่ปุ่นจึงเปรียบเหมือนการเดินเข้าสู่กับดักทุกก้าวคือความเสี่ยงทุกทางเลี้ยวคือจุดที่อาจจะถูกซุ่มโจมตีและเมื่อศัตรูเสียแรงไปจนถึงใจกลางพวกเขาก็ยังต้องเผชิญกับหอคอยสูงหรือเทนชุที่สามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวได้แต่ไกลหอคอยเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์แต่คือดวงตาของปราสาทมันสามารถส่งสัญญาณไฟหรือควันไปยังเมืองรอบๆเพื่อแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าได้อีกด้วยญี่ปุ่นเป็นประเทศภูเขามากกว่า 70% ของพื้นที่ทั้งหมดการใช้ภูเขาเป็นปราการจึงไม่เป็นเพียงแค่เรื่องของยุทธศาสตร์แต่ยังเป็นเรื่องของการใช้พื้นที่อย่างชาญฉลาดเพราะพื้นที่ราบนั้นมีค่ามากสำหรับการเกษตรโดยเฉพาะการปลูกข้าวการนำปราสาทไปไว้บนภูเขาจึงช่วยประหยัดที่ราบไว้เลี้ยงดูผู้คนและยังทำให้ชุมชนด้านล่างสามารถใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มที่เมื่อเรามองปราสาทอย่างทาเคดะในจังหวะฮิโยโงะที่ตั้งอยู่บนภูเขาสูงจนถูกเรียกว่าปราสาทลอยเมฆยามที่หมอกคลุมหุบเขาเราจะเข้าใจได้ว่าทำไมชาวญี่ปุ่นสมัยนั้นจึงเลือกสถานที่เช่นนี้มันไม่ได้เป็นเพียงที่อยู่แต่เป็นฐานทัพที่ศัตรูยากจะเข้าถึงหรือปราสาทบิโจมัตสึยามะซึ่งตั้งอยู่บนภูเขาสูงกว่า500เมตรทำให้กลายเป็นปราสาทบนภูเขาที่สูงที่สุดของญี่ปุ่นและยังคงยืนหยัดมาถึงปัจจุบันแต่เมื่อสงครามสิ้นสุดลงทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อโทคุงาวะอิเอยาสึรวมญี่ปุ่นเป็นหนึ่งเดียวและสถาปนายุคเอโดะในปีค.ศ. 1603ประเทศเข้าสู่สันติยาวนานกว่า200ปีปราสาทจึงไม่จำเป็นต้องอยู่บนภูเขาอีกต่อไปเพราะภัยสงครามลดลงสิ่งที่สำคัญกลับกลายเป็นการปกครองและการแสดงอำนาจแทนปราสาทโอซาก้าและปราสาทนาโกย่าที่ตั้งอยู่บนที่ราบกลางเมืองใหญ่จึงเกิดขึ้นในยุคนี้ปราสาทกลายเป็นหัวใจของเมืองเป็นสัญลักษณ์ของโชกุนและไดเมียวที่ปกครองประชาชนมากกว่าที่จะเป็นป้อมปราการในการทำศึกแต่ถึงอย่างนั้นปราสาทบนภูเขาที่เหลือรอดอยู่ก็ยังคงเล่าเรื่องราวของยุคสงครามมันเป็นเหมือนหลักฐานทางสถาปัตยกรรมที่บอกเราว่าคนญี่ปุ่นในสมัยนั้นคิดอย่างไรวางแผนอย่างไรและใช้ธรรมชาติเป็นอาวุธได้อย่างไร
ทุกการเดินที่คดเคี้ยวทุกกำแพงหินที่วางซ้อนกันทุกหอคอยเล็กที่เฝ้าทางเข้าคือบทเรียนของการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดและถ้ามองลึกไปกว่านั้นการสร้างปราสาทบนภูเขายังสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อของชาวญี่ปุ่นที่มีต่อภูเขาเองภูเขาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาชินโตและพุทธภูเขาคือที่สถิตของเทพเจ้าและวิญญาณการตั้งปราสาทบนภูเขาจึงไม่ใช่เพียงการเลือกทำเลเพื่อป้องกันแต่ยังเป็นการแสดงออกถึงการครอบครองพลังศักดิ์สิทธิ์ของธรรมชาติเป็นการประกาศให้ผู้คนที่อยู่เบื้องล่างเห็นว่าผู้ปกครองมีทั้งอำนาจและการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม้การเวลาจะผ่านไปหลายร้อยปีปราสาทบนภูเขาหลายแห่งถูกทิ้งร้างหลายแห่งเหลือเพียงซากหินแต่เมื่อเราได้เดินไปตามกำแพงที่ยังหลงเหลือได้มองจากยอดเขาลงไปยังหุบด้านล่างก็ยังสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่และภูมิปัญญาของผู้สร้างมันคือร่องรอยของยุคสมัยที่ญี่ปุ่นเต็มไปด้วยสงครามและเป็นเครื่องย้ำเตือนว่าสถาปัตยกรรมไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความงามแต่ยังเป็นเครื่องมือในการเอาชีวิตรอดวันนี้เมื่อผู้คนมองขึ้นไปยังปราสาทบนภูเขาพวกเขาไม่ได้เห็นเพียงหินและไม้ที่ก่อขึ้นเป็นชั้นๆแต่กำลังมองเห็นประวัติศาสตร์ที่ยังคงหายใจเห็นวิธีคิดของคนโบราณที่ใช้ภูมิประเทศเป็นเกาะกำบังและเห็นว่าสิ่งที่เหลืออยู่ไม่ใช่เพียงซากแต่คือบทเรียนว่ามนุษย์สามารถใช้ทั้งธรรมชาติความรู้และศรัทธาผสานเข้าด้วยกันเพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร